วันนี้ผมจะมาบอกการพูดด้วยน้ำเสียง3ระดับที่สามารถโน้มน้าวใจได้ผลทุกคนคุณลองเช็คดูซิว่าคุณมีลักษณะการพูดด้วยน้ำเสียงแบบนี้หรือเปล่าเพราะว่านักพูดนักธุรกิจส่วนใหญ่ที่ประสบความสำเร็จในด้านการโน้มน้าวใจคนโน้มน้าวใจลูกค้าเนี่ยเขาจะมีการใช้คำพูดด้วยน้ำเสียง3ระดับครบทุกอย่างเลยไปดูกันครับน้ำเสียงระดับแรกที่จะสามารถโน้มน้าวใจคนได้นั่นคือพลังเสียงครับคุณต้องเข้าใจก่อนว่าต้นกำเนิดของเสียงเนี่ยมาจากไหนหลายๆคนบอกมาจากคอมาจากลิ้นอะไรต่างๆแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าในด้านการพูดต้นกำเนิดของเสียงมาจากลมฮะสมมติว่าคุณลองทำตามผมดูนะครับคุณหายใจเข้ามาในปอดของตัวเองสัก1 ครั้งยาวๆอันนี้ก็คือเสียงที่ผมหายใจเข้าไปครับและผมไม่ได้หายใจเข้าไปอีกรอบนะครับแค่ครั้งเดียวแต่พอผมพูดไปเรื่อยๆโดยที่ไม่หายใจเข้าไปในปอดเลยและเสียงผมก็จะเป็นแบบนี้พอพูดไปเรื่อยๆเสียงมันก็จะเล็กลงเล็กลงเล็กลงเพราะว่ามันไม่มีเสียงเข้าไปในปอดนี่คือเสียงของผมในท้ายที่สุด เห็นไหมฮะนี่คือเสียงจากการที่มันมาจากลมนั่นเองถ้าคุณหายใจเข้าไป1 ครั้งโดยที่ไม่เอาลมเข้าไปอีกเลยแล้วพูดออกมาได้ประโยคนึงคุณจะพูดได้ไม่นานครับเพราะว่าทุกครั้งเวลาที่คนเราพูดเสียงมันมาจากลมฮะถ้าคุณเข้าใจตรงนี้เวลาที่คุณพูดออกมาเสียงของคุณมันจะเกิดพลังมหาศาลต่อคนฟังครับแต่หลายๆคนที่ไม่ได้พูดบ่อยและมีการใช้เสียงที่โมโนโทนหรือเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดเป็นคนเงียบๆชอบอยู่กับตัวเองมีโลกส่วนตัวสูงไม่ค่อยได้ฝึกพูดเสียงของเขาเลยกลายเป็นเสียงเดียวโมโนโทนเรียบๆครับฟังไปได้สักพักมันก็จะรู้สึกว่าง่วงนอนอะไรประมาณนี้เพราะว่าเขาไม่ได้ใช้ลมบ่อยไงอย่างผมเจอนักปฏิบัติธรรมหลายท่านนะที่เข้ามาแล้วก็บอกว่าช่วยฝึกในเรื่องของการพูดให้เขาหน่อยซึ่งเขาก็เป็นนักปฏิบัติธรรมแล้วก็นั่งสมาธิอยู่กับลมหายใจเหมือนกันมีการใช้ลมเหมือนกันเนาะแต่เป็นการใช้ลมเพื่อความสงบในจิตภายในเขาไม่ได้ใช้ลมเพื่อฝึกพูดทุกครั้งที่เขาได้พูดออกมาหรือพูดหน้าเวทีต่างๆแล้วต้องไปพูดบนเวทีที่แบบมีคนเป็น100หรือ200-300 คนเนี่ยมันเลยเกิดลักษณะการพูดที่เป็นโมโนโทนและเกิดความสงบได้ง่ายครับซึ่งถ้าจะให้เทียบพลังงานจริงๆก็คงจะไม่เท่ากับคนที่เขาใช้ลมเพื่อการฝึกพูดเพื่อการสอนละครับเพราะคนที่พูดบ่อยๆใช้น้ำเสียงบ่อยๆเขาจะมีพลังที่แตกต่างจากคนทั่วไปครับวันนี้คุณลองเช็คตัวเองดูเลยว่าน้ำเสียงของคุณมันมีพลังไหมการที่น้ำเสียงคุณเป็นโมโนโทนแน่นอนว่ามันใช้ได้สำหรับการนำปฏิบัติธรรมหรือการพาคนเข้าภวังคจิตหรือการสั่งจิตบำบัดนั่นเองนะครับแต่ถ้าจะต้องพูดในระดับการสนทนาอะไรแบบนี้สมองของคนเรามันจะอยู่ในคลื่นแรกก็คือคลื่นเบต้าถูกไหมครับซึ่งถ้าคุณจะให้เขามาโฟกัสกับเนื้อหาคุณได้คุณต้องพาเขาไปอยู่ในคลื่นสมองอัลฟาที่เป็นเรื่องของการจดจ่ออยู่กับเป้าหมายหรือจดจ่ออยู่กับการพูดของคุณถ้าพลังของคุณมันมีไม่มากพอมันก็ทำให้คนฟังมาอยู่กับเนื้อหาของคุณไม่ได้บางคนมาปรึกษาในช่องผมว่าพี่ทำยังไงดีให้ผมพูดแล้วสนุกบอกตรงนี้เลยแล้วกันว่าก็ต้องรู้ก่อนอีกแหละว่าสมองเรามันวุ่นวายให้ลองไปฝึกในเรื่องของการใช้น้ำเสียงระดับที่1ก่อนให้ใช้ลมเพื่อการพูดฮะมันจะแตกต่างกันนะการใช้ลมเพื่อการร้องเพลงกับการใช้ลมเพื่อการพูดหรือว่าการใช้ลมเพื่อการปฏิบัติธรรมเพื่อทำให้เกิดความสงบของจิตใจมันคนละเรื่องกันเลยนะครับวันนี้ลมมันเหมือนกับอุปกรณ์ชิ้นหนึ่งที่จะเอามาฝึกเพื่อพูดเก่งหรือจะมาฝึกเพื่อร้องเพลงเก่งนักพูดไม่ได้ร้องเพลงเก่งทุกคนนะครับและนักร้องเพลงก็ไม่ใช่นักพูดเช่นกันคุณลองนึกถึงนักร้องคนหนึ่งชื่อว่า The Toy ที่เขามีเพลงดังๆลาลาลอยฉันจะพาเธอลอยเนี่ยเขาก็ร้องเพลงคือเสียงเขาใช้ลมจังหวะคือดีหมดอันนั้นคือใช้เสียงเพื่อร้องเพลงแต่พอให้เขาไปพูดเนี่ยเขาก็บอกชัดเจนนะว่าเขาเป็นคนพูดไม่เก่งถ้าคุณจับเดอะทอยมาพูดทอล์กโชว์เนี่ยคือมันก็คงจะไม่ได้แบบเฮฮาสนุกสนานอะไรมากมายเพราะเขาไม่ใช่นักพูดถูกไหมแต่ถ้าจับมาถ่ายคลิปวิดีโอสัมภาษณ์นิดๆหน่อยๆสัก
ไม่กี่นาทีเนี่ยอันเนี้ยก็พอจะขำจากลักษณะการพูดของเขาได้แต่เขาก็ไม่ใช่นักพูดมืออาชีพเขาเป็นนักร้องมืออาชีพนะครับนี่คือการใช้ลมเพื่อการร้องเพลงไงนั้นวันนี้ถ้าคุณอยากเกิดพลังที่มันสามารถโน้มน้าวใจคนได้ครับคือลองไปฝึกการใช้ลมเพื่อการพูดดูแต่ถ้าคุณฝึกพูดมาดีแล้วคุณคิดว่าน้ำเสียงของคุณโดยปกติที่พูดกับเพื่อนเนี่ยน้ำเสียงมันขึ้นลงอยู่แล้วเนี่ยแสดงว่าคุณผ่านการพูดระดับที่1แล้วนั่นคือการใช้พลังของเสียงและระดับที่2ที่คุณจะต้องเจอและต้องเช็คตัวเองก็คือเลเวลของเสียงหรือถ้าพูดเป็นภาษาไทยแปลง่ายๆเนี่ยคือระดับของเสียงนั่นเองสูงต่ำดังเบาช้าเร็วเลเวลของเสียงเหล่านี้ครับเอาไว้ใช้กับคำพูดในประโยคเอาไว้เน้นคำย้ำคำพวกนี้ได้หมดครับหรือว่าเอาไว้ใช้กับ1ประโยคมันจะช่วยเพิ่มลูกเล่นและความน่าสนใจมากขึ้นไปอีกครับอย่างช่วงเริ่มต้นคลิปที่ผมได้พูดออกไปวันนี้ผมจะมาบอกการพูดด้วยน้ำเสียง3ระดับที่โน้มน้าวใจได้ผลทุกคนฮะอันนี้คือการเน้นคำย้ำคำจากเสียงต่ำไปเสียงสูงแต่ถ้าคนที่ฝึกพูดมาแค่ระดับแรกก็จะมีพลังของคำพูดที่ประมาณว่าวันนี้ผมจะมาบอกการพูดด้วยน้ำเสียง3ระดับที่โน้มน้าวใจได้ผลทุกคนอันนี้คือผมไม่ได้ใช้น้ำเสียงในระดับที่2ก็คือการเร่งเสียงสูงการเร่งเสียงเบาในบางคำหรือการเน้นคำย้ำคำนั่นเองมันอาจจะมีพลังงานสูงในตอนเปิดถูกไหมครับฟังแล้วอาจจะเสียงดังฟังชัดดีอันนี้คือคนที่มีพลังเสียงพอคุณรู้ตัวแล้วว่าเฮ้ยฉันเนี่ยฝึกได้พลังเสียงออกมาแล้วไม่ว่าฉันจะพูดอะไรก็แล้วแต่ฉันสามารถพูดดังก็ได้หรือฉันจะสามารถพูดเบาให้มันน่าสนใจก็ได้พลังเสียงมาแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าคนจะชอบเสมอไปนะครับคือเมื่อพลังเสียงเกิดในตัวคุณแล้วคุณต้องรู้จักควบคุมวิธีการใช้พลังมันถึงได้มีการใช้น้ำเสียงระดับที่2ไงครับนั่นก็คือการควบคุมเลเวลของเสียงนั่นเองเมื่อใดที่คุณเริ่มต้นพูดคุณลองเช็คตัวเองดูว่าจังหวะไหนควรจะเบาจังหวะไหนควรจะดังประโยคไหนควรจะใช้คำพูดเร็วประโยคไหนควรจะพูดช้าๆและประโยคไหนควรจะพูดเสียงสูงประโยคไหนควรจะพูดเสียงต่ำประโยคไหนควรจะเน้นคำพูดลงไปเนี่ยคือการควบคุมความสูงต่ำความดังความเบาการเน้นคำย้ำคำนี่คือเลเวลของการควบคุมน้ำเสียงนั่นเองครับอย่างที่ผมใช้กับคุณในตอนนี้ถ้าคุณสามารถควบคุมได้ใน1ประโยคเนี่ยนะและมันเป็นนิสัยไปแล้วนะไม่ว่าคุณจะพูดตรงไหนก็ตามหรือพูดกับใครก็ตามน้ำเสียงของคุณมันจะรู้ว่าประโยคไหนควรเน้นประโยคไหนควรพูดเสียงสูงเสียงต่ำดังเบาอะไรพวกเนี้ยถ้ามันกลายเป็นนิสัยกลายเป็นธรรมชาติในการพูดของคุณแล้วถือได้ว่าคุณมีอัญมณีแห่งการใช้เลเวลในการควบคุมเสียงของคุณแล้วและนั่นคือระดับการใช้น้ำเสียงที่2ครับระดับสุดท้ายครับเป็นระดับที่พีคที่สุดนั่นคืออารมณ์ของเสียงเวลาที่คุณได้พูดออกไปนั้นคุณเคยเช็คตัวเองไหมว่าเวลาที่คุณได้เล่าเรื่องราวหรือว่าพูดอะไรให้คนฟังก็แล้วแต่คนฟังเขาสัมผัสอารมณ์ของน้ำเสียงของคุณได้ไหมคนฟังเขาสัมผัสถึงอารมณ์ของเนื้อหาหรือว่าอารมณ์ของเรื่องเล่าของคุณได้ไหมครับจากการใช้น้ำเสียงต่ำดังเบาสูงจนกลายเป็นนิสัยจนกลายเป็นมืออาชีพเรียบร้อยแล้วใน1ประโยคเนี่ยอันเนี้ยคือน้ำเสียงคุณจะหลุดออกจากความเป็นโมโนโทนไม่พอขั้นต่อมาที่คุณจะต้องฝึกก็คือคุณจะต้องอ่านเนื้อเรื่องที่คุณเล่าให้ออกว่าไอ้เรื่องที่คุณจะเล่าออกไปเนี่ยมันต้องใช้เสียงโทนไหนโทนของความซาบซึ้งน้ำเสียงของคุณก็อาจจะต้องนิ่งสงบแล้วก็ค่อยๆพาคนไปสู่ความซาบซึ้งหรือว่าลึกซึ้งอะไรบางอย่างเช่นเวลาคุณจะเล่าเรื่องราวที่จะต้องทำให้คนรู้สึกได้อะและมันเรียกน้ำตาคุณได้จริงๆไม่ว่าคุณจะเล่าเรื่องราวอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่มีความสนุก
หรือเรื่องที่นำพาให้คนเกิดความซาบซึ้งหรือเกิดความกตัญญูต่อพ่อแม่หรือเกิดความรักความเมตตาอะไรต่างๆพวกนี้โทนเสียงมันจะควบคุมทิศทางของเรื่องได้หมดเลยครับอย่างถ้าเล่าเรื่องให้เป็นสนุกคุณจะต้องมีน้ำเสียงแบบไหนคือน้ำเสียงของคุณที่มันจะควบคุมเนื้อหาได้มันเกิดจากข้างในคุณก่อนข้างในของคุณบิ้วให้ตัวเองมีความสุขได้ไหมถ้าจะเล่าเรื่องสนุกสนานเนี่ยเฮ้ยแกว่าไงวันนี้ไปทำอะไรมาจ้าเห็นไหมเสียงเปลี่ยนแต่ถ้าจะเล่าเรื่องราวที่มันลึกซึ้งโทนมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งวันนี้ผมมีเรื่องหนึ่งที่จะมาเล่าให้กับทุกคนได้ฟังเรื่องนี้ผมไม่เคยเล่าให้ใครฟังมาก่อนครับเพราะมันเป็นเรื่องที่สั่นสะเทือนความรู้สึกผมเหลือเกินนี่คือการนำพาให้คนเริ่มเข้าสู่โหมดเฮ้ยเขาจะเล่าเรื่องอะไรวะเห็นไหมครับเมื่อใดก็ตามที่คุณจะเริ่มพูดหรือเริ่มเล่าอะไรก็แล้วแต่ระดับที่เสียงระดับสุดท้ายเนี่ยสำคัญมากหลังจากคุณผ่านขั้นที่1ขั้นที่2มาเรียบร้อยแล้วนะขั้นที่3ถ้าสำเร็จปุ๊บนี่คือปราบเซียนเพราะว่าถ้าคุณเล่าเรื่องที่มันเป็นโทนแบบเศร้าๆซึ้งๆโทนเสียงคุณก็จะลื่นสนิทแล้วมันอาจจะดูเย็นเยือกโทนน้ำเสียงเปลี่ยนและจากเสียงปกติเป็นเสียงเศร้าๆหรือเป็นเสียงนิ่งๆเย็นๆแล้วเวลาที่ใช้เสียงนิ่งๆเย็นๆไม่พอครับคุณจะต้องมีการใช้น้ำเสียงเบาที่สุดหรือดังขึ้นมาหน่อยแต่ดังแบบไม่หลุดออกจากโทนของน้ำเสียงเศร้าอ่ะเช่นดังแบบประมาณว่าคุณเชื่อไหมว่าวันที่ผมได้เสียผู้หญิงคนหนึ่งไปผมเจ็บปวดมากเห็นไหมครับเบาดังแต่อยู่ในโทนเสียงของความซาบซึ้งนี่คือศิลปะที่มันลึกและละเอียดไปอีกของการใช้การพูดคุณน่าจะพอเข้าใจแล้วล่ะว่าการที่คุณจะเริ่มโน้มน้าวใจใครได้สักคนหนึ่งหรือบิ้วอารมณ์ให้คนค่อยๆตามคุณค่อยๆคล้อยตามเนื้อหาเรื่องเล่าของคุณแล้วไปฝึกน้ำเสียงมาให้ชำนาญไปฝึกมาให้เชี่ยวชาญครับนักพูดทุกคนจะผ่านการฝึก3ระดับนี้เสมอครับเมื่อต้องพูดบนเวทีนานๆเป็นชั่วโมงเนี่ยเขาจะฝึกไอ้พวกเนี้ยมาผ่านมาหมดแล้วเพราะฉะนั้นอยู่ๆเขาจะพูดให้หัวเราะก็ได้อยู่ๆเขาจะพูดให้มันเศร้าก็ได้หรือว่าอยู่ๆเขาจะพูดให้คนร้องไห้แต่มีความสุขก็ได้เข้าใจไหมร้องไห้ไปด้วยแล้วก็ยิ้มไปด้วยเคยเห็นไหมพวกเนี้ยถ้าได้ผ่านประสบการณ์ในการขึ้นเวทีหรือจัดอบรมกับคนมามากๆเนี่ยมันจะรู้สึกชินชากับน้ำตาของคนไม่ใช่ว่าเรามีหัวใจและเมตตานะแต่มันเฉยๆไปแล้วเข้าใจไหมฮะเพราะว่ามันทำจนเป็นอาชีพมันทำจนเป็นปกติเข้าใจไหมฮะสมัยที่ผมน้ำเสียงยังไม่ได้แบบผ่านทั้ง3ระดับนี้ผมก็จะไปฝึกหลายอย่างมากครับและสิ่งที่ฝึกได้ดีที่สุดคือออกไปนำนันทนาการออกไปเล่นเฮฮาออกไปนำเล่นเกมอะไรต่างๆพวกนี้เสียงมันเลยเปลี่ยนไปเลยครับอย่างทุกวันนี้ที่คุณได้ฟังผมมาจนถึงวันนี้ถ้าสังเกตดูไอ้3ระดับนี้ผมใส่ลงไปในทุกๆคลิปวิดีโอของผมในทุกๆคลิปเสียงของผมนั่นเองแล้วผมจะเน้นเสียงเป็นหลักให้คุณมั่นใจได้เลยว่าถ้าคุณฝึกจนผ่าน3ระดับเสียงแบบนี้คุณจะมีซิกเนเจอร์ในการใช้เสียงเป็นของตัวเองครับมันจะมีเสน่ห์บางอย่างที่คนอื่นไม่สามารถลอกเลียนแบบการพูดของคุณได้ครับมันไม่เหมือนกับการร้องเพลงนะการพูดเนี่ยไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่เราลอกเลียนแบบไม่ได้ครับคุณอาจจะเห็นรายการกิ๊กดูสงครามเงาเสียงต่างๆที่แบบมีนักร้องมาเรียนแบบเสียงอะไรต่างๆพวกเนี้ยแต่คุณไม่เคยเห็นรายการเงาเสียงของนักพูดแน่นอนครับเพราะว่ามันเรียนแบบไม่ได้เพราะระหว่างที่คุณใช้น้ำเสียงคุณจะต้องใช้สมองควบคู่กันไปด้วยและการพูดมันไม่ฟิกนะครับมันไม่ฟิกเหมือนการร้องเพลงที่ว่ามีเพลงออกมาแล้วบทหนึ่งแค่ใช้น้ำเสียงแบบนี้โทนประมาณนี้ทำนองแบบนี้จังหวะแบบนี้มันก็มีเงาเสียงได้แต่สำหรับนักพูดเมื่อคุณฝึกน้ำเสียงของคุณ3ระดับนี้เสร็จแล้วเวลาที่คุณพูดออกมาคุณก็ต้องเลือกอีกว่าเฮ้ยฉันจะใส่จังหวะแบบไหนลงไปในประโยคลงไปในคำพูดของฉันซึ่งคุณเรียนแบบกันไม่ได้แน่นอนครับเรียนแบบยากมากนะมันถึงได้แบบถ้าผ่าน3สเต็ปนี้ยังไงก็มีซิกเนเจอร์เป็นของตัวเองมีเอกลักษณ์แห่งการพูดเป็นของตัวเองอย่างแน่นอนครับถ้าคุณชอบเนื้อหาดีๆเหล่านี้ที่เกี่ยวกับด้านการพูดจิตวิทยาการสอนจิตวิทยาการใช้เสียงต่างๆพวกนี้ครับผมยังมีเนื้อหาดีๆอีกเพียบและเนื้อหาใหม่ๆอีกเพียบอยู่ในช่อง Amazing Story ช่องนี้ช่องเดียวครับและจะอัปเดตในอนาคต
ตอีกมากแค่คลิปเก่าหรือคลิปที่ผ่านมาที่ผมอัดมาเป็นจำนวนมหาศาลเนี่ยคุณไปไล่ฟังให้หมดครับและแน่นอนที่สุดว่าถ้าไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอดีๆเหล่านี้ที่จะอัปเดตในวันรุ่งขึ้นในวันต่อไปเนี่ยนะครับกดติดตามกด Subscribe กดสั่นกระดิ่งเพื่อที่คุณจะไม่ได้พลาดคลิปวิดีโอต่อไปสำหรับใครที่ติดตามกันมานานแล้วมาคุยกันหน่อยเป็นอย่างไรบ้างกับเนื้อหาตรงนี้ตอนนี้คุณอยู่ในระดับที่เท่าไหร่ระดับการใช้น้ำเสียงระดับที่1พลังของเสียงหรือว่าอยู่ในระดับการพูดที่2ก็คือการใช้เลเวลของเสียงหรือว่าที่3ก็คือการใช้อารมณ์ของเสียงลองพิมพ์มาหน่อยครับผม